สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะของช่อง Master Craft ฝีมือแม่ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอสาธิตในวันนี้นะคะก็จะนำเสนอนะคะวิธีการถักกระเป๋าผ้าอเนกประสงค์นะคะซึ่งสามารถนะคะใช้จับจ่ายใช้สอยนะคะหรือเป็นกระเป๋าสำหรับจ่ายตลาดได้เลยนะคะในคลิปนี้นะคะก็จะมีให้เพื่อนๆได้ลองถักกันเป็น2ไซส์นะคะสำหรับไซส์เล็กนะคะก็จะใช้เป็นเชือกล่มค่ะขนาด100 กรัมนะคะตรงนี้เราจะใช้3ม้วนนะคะหรือ3กลุ่มนะคะลักษณะของเชือกนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเป็นเส้นกลมนะคะ1มิลค่ะส่วนไซส์ใหญ่นะคะแบบนี้ก็จะใช้เป็นเชือกล่มนะคะหรือไหมลินินนะคะลักษณะแบนนะคะเป็นแบบนี้ค่ะลักษณะแบนขนาด3มิลนะคะ1กลุ่มก็จะน้ำหนัก250 กรัมนะคะเราจะใช้ทั้งหมด3กลุ่มด้วยกันจะใช้ประมาณ700 กรัมนะคะให้เพื่อนๆเตรียมไว้นะคะสำหรับเข็มโครเชต์ค่ะก็จะเป็น2เข็มนะคะสำหรับไซส์เล็กก็จะใช้ขนาด 1.6 mm นะคะแล้วก็ไซส์ใหญ่ของเรานะคะก็จะใช้เบอร์3/0เข็มทิวลิปหัวทองนะคะเพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมกันเลยนะคะส่วนขนาดนะคะของกระเป๋านะคะเดี๋ยวเรามาวัดกันดูนะคะไซส์ใหญ่ของเรานะคะจะวัดที่ตรงส่วนของก้นกระเป๋าก่อนนะคะตรงด้านก้นกระเป๋าตรงนี้นะคะจะวัดได้12 นิ้วนะคะแบบนี้ค่ะแล้วในส่วนของความสูงของตัวกระเป๋านะคะวัดได้ประมาณ14 นิ้วถึง14 นิ้วครึ่งนะคะตรงนี้ค่ะค่ะส่วนขอบด้านข้างนะคะของตัวกระเป๋าตรงนี้เราวัดได้6 นิ้วนะคะค่ะความหนาของกระเป๋าใบใหญ่นะคะเราจุของได้เยอะเลยนะคะแล้วในส่วนของสายกระเป๋าใบใหญ่นะคะเราจะถักยาวนิดนึงนะคะเพราะว่าเราใช้สำหรับการสะพายไหล่นะคะสายของหูกระเป๋านะคะเราวัดนะคะจากด้านนี้นะคะมาจนถึงอีกด้านหนึ่งนะคะตรงนี้จะวัดได้ความยาวทั้งหมด20 นิ้วนะคะแล้วก็กว้างประมาณ1 นิ้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาวัดนะคะในส่วนขนาดของใบเล็กกันนะคะส่วนของก้นกระเป๋านะคะเราวัดได้9 นิ้วนะคะความสูงของตัวกระเป๋าเราวัดได้9 นิ้วครึ่งนะคะส่วนด้านข้างของกระเป๋านะคะค่ะวัดได้4 นิ้วครึ่งนะคะส่วนของก้นกระเป๋านะคะก็จะเป็นความกว้างเดียวกันเลยนะคะก็คือ4 นิ้วครึ่ง4 นิ้วครึ่งนะคะในส่วนของสายกระเป๋านะคะทีนี้ใบเล็กของเรานะคะจะใช้เป็นแบบหิ้วนะคะมือถือแบบนี้นะคะสายกระเป๋าก็เลยมีความสั้นกว่ากระเป๋าใบใหญ่นะคะความยาวของหูกระเป๋านะคะวัดอย่างนี้มาเลยนะคะจะยาวทั้งหมด9 นิ้วนะคะวัดแบบนี้นะคะยาวทั้งหมด9 นิ้วทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลอง
ใส่ของลงไปในกระเป๋าใบเล็กดูนะคะว่าจะสามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะค่ะยังสามารถใส่ได้อีกนะคะใส่ลงไปเลยหรืออย่างนี้ก็ได้ค่ะก็สามารถจุได้เยอะเลยนะคะสำหรับกระเป๋าใบเล็กและก็กระเป๋าใบใหญ่ของเราค่ะหากเพื่อนๆนะคะเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันค่ะอยากจะขอฝากช่องไว้กับเพื่อนๆสักเล็กน้อยนะคะขอ1กำลังใจนะคะในการกดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับทางช่องนะคะเพื่อมีกำลังใจในการผลิตผลงานในคลิปหน้าค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะเราไปเริ่มต้นกันเลยค่ะในขั้นตอนที่1นะคะเดี๋ยวเราจะมาถักในส่วนของชิ้นหน้ากระเป๋ากันนะคะก็คือแผ่นนี้ค่ะแล้วก็แผ่นนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักในส่วนของลายที่เป็นตารางหรือลายตะข่ายตรงนี้ก่อนนะคะเราจะใช้ไหมที่เราเตรียมเอาไว้นะคะซึ่งในกระเป๋าใบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีเทาอ่อนนะคะเตรียมไว้3กลุ่มนะคะค่ะเข็มโครเชต์นะคะก็เบอร์1นะคะหรือ 1.6 mm นะคะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันเลยนะคะเราจะเริ่มต้นจากการขึ้นโซ่นะคะ70โซ่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อให้ได้70โซ่นะคะค่ะเราถักโซ่ยาวมา70โซ่แล้วนะคะเราจะขึ้นแถวที่1นะคะให้เราขึ้นโซ่1เป็นหลักของแถวก่อนนะคะจากนั้นนะคะให้เราทำ x นะคะหรือคอทอค่ะที่หลักถัดไปนะคะจำนวนทั้งหมด 70x ค่ะตลอดแนวโซ่เลยนะคะได้1ได้2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะได้งานเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะจนครบ70หลักจนสุดแนวโซ่เลยนะคะแถวที่1นะคะเราถัก x นะคะหรือคอทอนะคะมาจนจบแถวแล้วนะคะจะได้ทั้งหมด70หลักนะคะต่อไปนะคะแถวที่2ค่ะให้เราขึ้นโซ่4นะคะแล้วก็พลิกงานค่ะเราจะถัก EDC นะคะหรือถักแบบพอ1คอนะคะโดยการพันหัวเข็มนะคะ1ครั้งนะคะแล้วก็จิ้มลงไปที่หลักถัดไปนะคะอันนี้คือหลักที่เราขึ้นโซ่ไว้นะคะเราจะไม่ใช้นะคะมาจิ้มที่หลักถัดไปนะคะตรงนี้ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมปลด1หลักนะคะ
ปลด1ห่วงบนเข็มแล้วก็เกี่ยวไหมปลดอีก2ห่วงนะคะเกี่ยวไหมปลดอีก2ห่วงค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราจะได้พอ1คอนะคะที่ยาวขึ้นกว่าปกติเล็กน้อยนะคะแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราทำโซ่2นะคะแล้วก็ข้าม2หลักค่ะ1 2มาจิ้มหลักที่3นะคะทำ EDC เหมือนกันนะคะเกี่ยวไหมปลด1หลักเกี่ยวไหมปลด1ห่วงนะคะแล้วก็ปลด2ห่วงค่ะเกี่ยวไหมปลดอีก2ห่วงนะคะจะเป็นการปลด1ปลด2ปลด2นะคะจะได้1 EDC นะคะแล้วก็ทำ EDC ที่2ค่ะที่หลักถัดไปค่ะเกี่ยวไหมนะคะปลด1ห่วงค่ะเกี่ยวไหมปลด2ห่วงเกี่ยวไหมปลดอีก2ห่วงค่ะโซ่2เพื่อคั้นนะคะระหว่างลายค่ะข้ามนะคะ2หลัก1 2มาจิ้มหลักที่3แล้วเราก็ทำซ้ำลายของ EDC เหมือนเดิมเลยค่ะแบบนี้นะคะโซ่2ขั้นระหว่างลายค่ะลักษณะลายนะคะของแถวที่2จะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะถักแบบนี้นะคะซ้ำไปจนจบแถวที่2เลยค่ะเราถักแถวที่2นะคะมาจนสุดแถวแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมานับช่องกันดูนะคะว่าเราจะได้ช่องของลายค่ะกี่ช่องนะคะนับช่องนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ช่องนะคะเราได้มาทั้งหมด17ช่องลายนะคะต่อไปนะคะในแถวที่3นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะแล้วก็พลิกงานเลยนะคะกลับมาเป็นแบบนี้ค่ะเราจะถัก x นะคะลงไปทุกหลักเลยนะคะจะได้ทั้งหมด 70x นะคะโดยเริ่มหลักแรกนะคะก็คือหลักที่เราขึ้นโซ่1ไว้นะคะเป็นหลักที่1ทำ x หรือคอทอนะคะได้2แล้วค่ะจากนั้นนะคะในช่องโซ่นะคะเราจะทำ x หรือคอทอลงไป2หลักค่ะได้ 4x แล้วนะคะต่อไปก็ทำในช่องหลักนะคะตรงนี้เป็น 6x ช่องโซ่ก็ 2x ค่ะเราได้ลายเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนจบแถวเลยนะคะค่ะเราถักนะคะแถวที่3นะคะมาจนสุดแถวแล้วนะคะด้วย x นะคะทั้งหมด70หลักนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นแถวที่4ต่อเลยค่ะโซ่4นะคะ2 3 4ค่ะพลิกงานนะคะกลับมานะคะเราจะทำ EDC นะคะหรือพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะพอ1คอนะคะแต่ว่าปลด1ปลด2ปลด2บนเข็มนะคะหลักแรกนะคะให้ข้ามหลักนี้ไปนะคะหลักที่เราขึ้นโซ่4ค่ะมาทำหลักถัดไปนะคะเกี่ยวไหมนะคะปลด1ห่วงบนเข็มค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมปลด2ห่วงเกี่ยวไหมปลด2ห่วงค่ะแล้วก็โซ่2ขั้นระหว่างลายนะคะต่อไปนะคะก็คือพันหัวเข็มค่ะข้าม2หลักนะคะ1 2มาจิ้มหลักที่3นะคะซึ่งเป็นหลักในแถวเดียวกันกับลายที่เราทำก่อนหน้านี้ไปนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมปลด1ห่วงค่ะเกี่ยวไหมปลด2ห่วงเกี่ยวไหมปลดอีก2ห่วงนะคะลักษณะลายนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะหลักถัดไปทำซ้ำค่ะ EDC นะคะเหมือนเดิมปลด1ห่วงปลด2ห่วงปลด2ห่วงค่ะโซ่2ค่ะข้าม2หลัก1 2จิ้มหลักที่3นะคะเกี่ยวไหมปลด1ห่วงปลด2ห่วงปลด2ห่วงค่ะ
พันหัวเข็มค่ะเกี่ยวไหมจิ้มลงไปที่หลักถัดไปนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมปลด1ห่วงเกี่ยวไหมปลด2ห่วงเกี่ยวไหมปลด2ห่วงค่ะโซ่2ขั้นระหว่างลายค่ะงานที่ได้ในแถวที่2ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราทำต่อไปเลยค่ะแบบนี้นะคะโซ่2ข้าม2ทำ EDC 2หลักโซ่2ข้าม2ทำ EDC 2หลักค่ะลักษณะงานของแถวที่4เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำซ้ำนะคะจนจบแถวเลยค่ะแถวที่4นะคะเราถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะต่อไปนะคะในแถวที่5นะคะให้เราขึ้นโซ่1ค่ะพลิกงานกลับมานะคะเราจะถัก x นะคะลงไปค่ะทุกหลักเลยนะคะเริ่ม x แรกนะคะตรงหลักที่เราขึ้นโซ่1ไว้นะคะแล้วก็ x ที่2ที่หลักถัดไปแล้วก็ 2x ในช่องโซ่นะคะถักอย่างนี้นะคะไปจนจบแถวนะคะทีนี้นะคะในแถวที่5จนถึงแถวที่46นะคะที่เราจะถักขึ้นไปนะคะเราจะทำแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะกับแถวที่3และแถวที่4ที่เราได้ถักไปแล้วนะคะโดยงานออกมานะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะถักขึ้นมานะคะจนถึงแถวที่46ตรงนี้เลยนะคะแถวที่46นะคะเราจะถักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูงานกันนะคะเมื่อเราจบแถวที่46แล้วค่ะลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะเราถักมานะคะจนถึงแถวที่46แล้วนะคะเดี๋ยวเราลองนับดูนะคะตั้งแต่แถวแรกนะคะขึ้นมาค่ะแถวที่เป็น EDC นะคะจะเป็นแถวเลขคู่นะคะเราลองนับนะคะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44และ46ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะถักในแถวที่47ค่ะแถวที่47จนถึงแถวที่50นะคะจำนวนทั้งหมด4แถวนะคะเราจะถัก x นะคะหรือคอทอค่ะทุกหลักเลยนะคะจะได้แถวละ 70x นะคะให้เราเริ่มต้นของแถวด้วยโซ่1นะคะแล้วก็พลิกงานค่ะหลักแรกนะคะคือหลักที่เราขึ้นโซ่1นะคะทำ x หรือคอทอค่ะเราทำเหมือนแถวที่เราถัก x ปกติเลยนะคะช่องโซ่เราก็ถัก 2x ลงไปค่ะตรงหลักเราก็ถัก x ละ1หลักนะคะถักไปจนจบแถวเลยนะคะแล้วก็แถวที่48 49 50เราก็ถักเหมือนกันกับแถวที่47ค่ะก็คือถัก x ไปนะคะจะได้แถวละ 70x ค่ะได้งานลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูแถวที่50พร้อมกันค่ะเราถักแถวที่47 48 49 50มาจนครบ4แถวแล้วนะคะเราขึ้นโซ่1เพื่อล็อกไหมนะคะแล้วก็ตัด
ไหมได้เลยค่ะตรงนี้นะคะถ้าเกิดไหมของเรานะคะเป็นใยสังเคราะห์นะคะให้เราใช้ไฟแช็กนะคะลนปลายไว้นิดนึงค่ะเพื่อกันไหมล่นออกไปนะคะเราก็ได้ชิ้นหน้านะคะของกระเป๋านะคะมา1ชิ้นแล้วนะคะก็คือส่วนนี้ค่ะซึ่งเป็นชิ้นหน้ากระเป๋านะคะเราจะถักแบบนี้นะคะจำนวนทั้งหมด2ชิ้นนะคะใช้เป็นชิ้นหน้าและชิ้นหลังค่ะหรือถ้าเพื่อนๆต้องการนะคะให้ชิ้นหน้ากระเป๋านะคะมีลวดลายเป็นตัวอักษรแบบนี้นะคะก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะโดยการที่เรามาร์กนะคะหลักเพื่อที่จะปัก EDC ทึบลงไปนะคะให้เป็นลักษณะของตัวอักษรที่เราต้องการใช้นะคะในแบบของคลิปนี้นะคะเราใช้คำว่า I love you นะคะแล้วก็ใช้ไหมสีดำนะคะหรือไหมสีตามที่เพื่อนต้องการนะคะมาปักเดินเส้นนะคะรอบขอบของตัวอักษรได้เช่นกันค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแพทเทิร์นนะคะของตัวอักษรสักนิดนึงนะคะว่าเพื่อนๆจะเว้นนะคะช่วงลายอย่างไรนะคะในการขึ้นต้นแถวของแพทเทิร์นนะคะในช่วงแรกนะคะให้เราถักขึ้นมานะคะจำนวนทั้งหมด18แถวนะคะหรือขึ้นมา9ช่องนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ช่องนะคะหรือนับเป็นแถวนะคะได้2 4 6 8 10 12 14 16 18แถวค่ะถักลายปกตินะคะทั้งหมด18แถวนะคะแล้วก็แถวที่19นะคะเราก็จะถักเป็น X ขึ้นมานะคะแล้วตั้งแต่แถวที่19จนถึงแถวที่28ค่ะเราจะเริ่มปักถักทึบนะคะเพื่อทำแพทเทิร์นของตัวอักษรที่เราต้องการนะคะเราลองนับแถวดูนะคะก็คือ19 20นะคะ22 24 26 28นะคะจำนวนทั้งหมด10แถวด้วยกันนะคะที่เราจะใช้เป็นส่วนสูงของตัวอักษรนะคะหรือ1 2 3 4 5ช่องนะคะทีนี้เรามาดูนะคะช่องระหว่างตัวอักษรนะคะหรือตัวอักษร1ตัวนะคะเราจะใช้ทั้งหมดกี่หลักนะคะหรือกี่ช่องนะคะเอาดูตัวเป็นตัว U นะคะดูเป็นตัว U นะคะจะเห็นได้ชัดเจนกว่านะคะก็คือเราจะใช้ที่เป็น EDC นะคะ1แถวแล้วก็ช่องที่เป็นช่องโซ่1แถวแล้วก็ช่องที่เป็น EDC อีก1แถวนะคะก็เท่ากับว่า1ช่องว่างที่เป็นช่องโซ่นะคะเราใช้1ช่องค่ะแล้วก็เป็นช่องห่างระหว่างขาของตัว U ด้านหน้าด้านหลังตรงนี้นะคะ1ช่องนะคะแล้วก็ตรงช่องกลางของช่องโซ่ตัว U ตรงนี้นะคะอีก1ช่องเดี๋ยวเราลองนับดูนะคะว่าเราใช้กี่ช่อง1 2 3 1ตัวอักษรเราใช้3ช่องนะคะซึ่งก็ลองนับ EDC นะคะจะใช้ทั้งหมด1 2 3 4เท่ากับ4แถวนะคะแบบนี้นะคะเพื่อนๆนึกภาพออกเนาะแล้วก็ระยะห่างของตัวอักษรถัดไปนะคะก็จะห่าง1ช่องโซ่เหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวอักษรตรงนี้จะเป็นรูปหัวใจนะคะก็จะขนาดเท่ากันกับตัว U แรกเลยนะคะก็คือได้ EDC 1 2 3 4แถวของ EDC นะคะแล้วก็ช่องโซ่เท่ากับ1 2 3ช่องเหมือนกันค่ะแล้วก็เว้น1ช่องนะคะสำหรับตัว I นะคะตัว I ก็ความกว้างของตัวอักษรเท่ากันกับตัว U เลยค่ะก็คือ EDC 1 2 3 4แถวนะคะแล้วก็ช่องโซ่1 2 3ค่ะเท่ากันเลยนะคะทีนี้ด้านข้างทั้ง2ข้างนะคะเราก็จะมีช่องที่ห่างกันออกไปนะคะคือ1 2 3ช่องนะคะ1 2 3นะคะแล้วก็ช่อง EDC ก็1 2 3เหมือนกันค่ะ1 2 3นะคะแล้วจากหัวขึ้นมาจากหัวตัวอักษรนะคะเราถักขึ้นไปอีกนะคะตั้งแต่แถวที่29นะคะขึ้นมาก็เป็น
29ก็เป็นแถว x นะคะ30 32 34 36 38 40 42 44 46นะคะเท่ากับแถวของ EDC นะคะซึ่งระยะห่างของขอบด้านบนตัวอักษรกับด้านล่างตัวอักษรนะคะจะเท่ากันเลยนะคะก็คือ9ช่อง1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะ9ช่องเท่ากันนะคะแล้วจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x หรือคอทอนะคะขึ้นไปอีก4แถวนะคะก็จะเป็นอันว่าเท่ากันกับชิ้นที่เป็นลายปกตินะคะส่วนสูงและความกว้างนะคะจะเท่ากันเลยนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะลองวางแพทเทิร์นของตัวเองกันดูนะคะว่าจะใช้ตัวอักษรแบบไหนนะคะแล้วพอเราถักครบ2ชิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อในขั้นตอนถัดไปพร้อมกันค่ะในขั้นตอนที่2นะคะเราจะมาถักในส่วนของด้านข้างของตัวกระเป๋ากันนะคะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเราจะทำด้านข้างของตัวกระเป๋านะคะจำนวนทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะคะลักษณะงานจะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อถักเสร็จแล้วนะคะเราจะได้นะคะในส่วนของความกว้างนะคะของตัวข้างกระเป๋านะคะจำนวนทั้งหมด8ช่องค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ช่องนะคะแล้วก็จะได้ทั้งหมด34ห่วงนะคะก็คือเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่ทั้งหมด34โซ่นั่นเองนะคะในส่วนของความสูงของช่องกระเป๋าค่ะก็จะเท่ากันกับตัวความสูงของตัวกระเป๋าเลยนะคะก็จะได้ทั้งหมด23ช่อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23นะคะแล้วก็ส่วนของขอบกระเป๋าอีก4แถวนะคะซึ่งเราจะถักด้วย x นะคะทั้งหมด4แถวค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะคะด้วยการถักโซ่ทั้งหมด34โซ่นะคะเป็นแกนของแถวก่อนนะคะต่อไปนะคะในแถวที่1ค่ะเราขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็ถัก x นะคะลงไปนะคะที่โซ่นะคะทั้งหมด34โซ่นะคะจะได้ทั้งหมด x 34หลักค่ะจากนั้นนะคะเราจะพลิกงานค่ะถักโซ่4นะคะเพื่อขึ้นแถวที่2นะคะได้โซ่4ขึ้นมาเป็นหลักของแถวแล้วนะคะแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ถัก EDC นะคะในหลักถัดไปนะคะแล้วก็ทำโซ่2นะคะเว้น2หลัก1 2มาจิ้มหลักที่3นะคะทำ EDC นะคะจำนวนทั้งหมด2หลักค่ะแล้วก็โซ่2นะคะเว้น2หลัก1 2มาจิ้มหลักถัดไปนะคะหลักที่3นะคะทำ EDC 2หลักค่ะทำซ้ำแบบนี้นะคะจนจบแถวเลยนะคะแล้วก็พลิกงานกลับมานะคะขึ้นโซ่1นะคะถัก x นะคะลงไปนะคะทุกหลักเลยจะได้ทั้งหมด 34x ค่ะให้เราทำซ้ำแบบนี้นะคะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะลักษณะลายจะเป็นลายเดียวกันเลยกับที่เราได้ถักตัวกระเป๋าเอาไว้นะคะเราก็จะได้งานด้านข้างนะคะเป็นแบบนี้ให้เพื่อนๆทำ2ชิ้นนะคะแล้วเราจะพักชิ้นด้านข้างเอาไว้ก่อนค่ะเราถักด้านข้างของตัวกระเป๋านะคะมาได้2ชิ้นแล้วนะคะทีนี้นะคะในขั้นตอนที่3ค่ะเราจะถักในส่วนของก้นกระเป๋ากันนะคะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะซึ่งในส่วนของก้นกระเป๋านะคะเราจะขึ้นงานด้วยโซ่70โซ่นะคะได้ผลงานเป็นแบบนี้นะคะเราขึ้นงาน70โซ่แล้วนะคะในแถวที่1และแถวที่2ค่ะเราจะถัก x นะคะลงไปทุกหลักเลยนะคะจะได้ x แถวละ 70x นะคะหรือ70คอทอนั่นเองนะคะพอเราถักแถวที่1และ2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปแถวที่3ค่ะให้เราขึ้นโซ่4นะคะขึ้นโซ่4แล้วเราจะถักลาย EDC นะคะเป็นแบบนี้ค่ะตามแพทเทิร์นของลายตัวกระเป๋าเลยนะคะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ EDC ในหลักแรกนะคะเราจะถัก
ลงไปในหลักถัดไปนะคะก็คือหลักนี้ค่ะหลักแรกจะเป็นหลักที่เราขึ้นโซ่4เอาไว้นะคะเราเว้นนะคะมาถักหลักที่2นะคะเป็น1 EDC จากนั้นทำโซ่2นะคะแล้วก็ข้าม2หลักมาจิ้มที่หลักถัดไปนะคะทำ2 EDC ค่ะแล้วก็โซ่2เว้น2หลักทำ2 EDC แบบนี้นะคะซ้ำไปจนจบแถวเลยนะคะต่อไปนะคะในแถวที่4ค่ะเราขึ้นโซ่1แล้วก็พลิกงานนะคะกลับมาค่ะเราถัก X นะคะลงไปทุกหลักเลยค่ะหลักที่เป็นช่องโซ่2หลักตรงนี้นะคะเราทำ2 x นะคะแล้วก็หลักปกติก็ทำ x ลงไป2หลักนะคะแล้วก็2 x แล้วก็ xx นะคะ2 x xx นะคะอย่างนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะแล้วก็แถวที่5นะคะเราจะทำโซ่4ขึ้นงานนะคะเราก็ถักลาย EDC นะคะไปจนจบแถวเช่นกันนะคะแล้วในแถวที่6จนถึงแถวที่17เลยนะคะคือแถวตรงนี้นะคะเราจะทำซ้ำนะคะแพทเทิร์นเดียวกันกับแถวที่4และแถวที่5นะคะก็คือถัก x นะคะสลับกับ EDC นะคะ x EDC นะคะสลับขึ้นไปจนถึงแถวที่17เลยนะคะจากนั้นนะคะในแถวที่18และแถวที่19นะคะเราจะทำ x นะคะหรือคอทอค่ะลงไปทั้ง2แถวเลยค่ะจนจบแถวนะคะจะได้แถวละ70x นะคะหรือ70คอทอค่ะจากนั้นนะคะเราก็โซ่1ล็อกงานเอาไว้นะคะตัดไหมได้เลยค่ะเราก็จะได้ในส่วนของก้นกระเป๋าแล้วนะคะทีนี้เราลองมาดูนะคะช่องนะคะของตัวก้นกระเป๋านะคะในแนวยาวตรงนี้นะคะเราจะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ช่องนะคะซึ่งจะเท่ากันกับจำนวนช่องของตัวชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนั่นเองค่ะในส่วนของความกว้างของตัวก้นกระเป๋านะคะเรานับนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8จะได้ทั้งหมด8ช่องค่ะจากนั้นนะคะชิ้นส่วนที่เราถักมานะคะของตัวกระเป๋าเราได้มาครบแล้วนะคะก็คือด้านข้าง2ชิ้นนะคะด้านหน้าและด้านหลังแล้วก็ก้นกระเป๋าค่ะต่อไปนะคะในส่วนของลายนะคะตัวอักษรที่เราได้ถักไว้นะคะให้เพื่อนๆนะคะถักเป็นลอหอนะคะหรือถักซีนั่นเองนะคะรอบนะคะเป็นรอบแนวของขอบตัวอักษรแบบนี้ค่ะเราก็จะเห็นตัวอักษรที่เราถักชัดขึ้นนะคะแบบนี้ค่ะเราจะปักรอบตัวอักษรให้เสร็จก่อนนะคะก่อนที่เราจะประกอบตัวกระเป๋ากันแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ขั้นตอนที่4กันค่ะขั้นตอนที่4นะคะเราจะถักประกอบชิ้นงานกันนะคะอันนี้ในส่วนของก้นกระเป๋าเราเก็บไว้ก่อนนะคะให้เรานำนะคะชิ้นหน้านะคะกับชิ้นหลังนะคะทั้ง2ชิ้นนี้เราจะใช้ด้านตรงนี้นะคะเป็นด้านถูกนะคะเพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะคะสำหรับบางท่านนะคะก็อาจจะใช้ด้านนี้นะคะเป็นด้านถูกนะคะก็คือนำออกเป็นด้านที่นำออกมาโชว์ด้านนอกนะคะแต่ทางช่องขอใช้ด้านนี้นะคะเป็นด้านถูกเป็นด้านที่โชว์ออกมาข้างนอกนะคะแล้วก็เป็นด้านที่เราถักตัวอักษรของกระเป๋าเอาไว้แบบนี้นะคะให้หงายเข้ามาหาตัวนะคะชิ้นหน้านะคะส่วนชิ้นหลังค่ะด้านถูกตรงนี้นะคะที่เราเลือกไว้นะคะให้เราคว่ำลงแบบนี้ค่ะเอาด้านผิดนะคะอยู่ด้านในของตัวกระเป๋าแล้วก็เอาแผ่นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังประกบกันแบบนี้นะคะก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะชิ้นหน้านะคะชิ้นหลังประกบกันเป็นแบบนี้นะคะวางไว้นะคะส่วนด้านข้างค่ะเราก็เอาด้านถูกตรงนี้นะคะโชว์ออกด้านนอกนะคะเป็นด้านข้างของกระเป๋าแบบนี้ค่ะที่เราจะเย็บนะคะ
ตะเข็บข้างกระเป๋าทั้งสองข้างเลยลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเราจะเริ่มเย็บนะคะที่ชิ้นหน้านะคะกับด้านข้างกระเป๋าที่เป็นด้านขวาก่อนนะคะส่วนชิ้นหลังเราเอาไว้ก่อนนะคะเราพักงานไว้นะคะให้เราจับตะเข็บประกบกันแบบนี้นะคะก็คือด้านหน้าโชว์ออกมาด้านนอกกระเป๋าเอาด้านในประกบกันแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราเตรียมเข็มนะคะแล้วก็ไหมของเรานะคะมาค่ะเราจะทำการต่อไหมนะคะที่มุมนะคะของงานทั้งสองชิ้นเลยนะคะติดกันนะคะให้เอาเข็มจิ้มไปที่หลักมุมแรกเลยนะคะของงานทั้งสองชิ้นแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านทั้งสองหลักมาเลยนะคะแบบนี้ค่ะแล้วเราใช้ปลายไหมนะคะตรงนี้มาพันที่หน้าของเข็มอ้อมไปด้านหลังนะคะเพื่อที่เราจะล็อกปลายไหมเอาไว้ค่ะจากนั้นเราเข็มพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะเกี่ยวลอด2ห่วงที่อยู่บนเข็มเลยค่ะเป็นการล็อกหลักนะคะแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะถักซีนะคะไปจนตลอดแนวของตะเข็บเลยค่ะแต่ซีที่เราจะถักนี้นะคะเราจะถักสลับกันนะคะระหว่างชิ้นด้านหน้ากับชิ้นด้านข้างนะคะสลับกันไปกันมาแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆสังเกตหลักแรกนะคะที่เราขึ้นไว้นะคะหลักจะอยู่ที่ฝั่งของชิ้นหน้านะคะในหลักถัดไปที่เราจะทำซีนะคะจะต้องอยู่ที่งานชิ้นด้านหลังนะคะที่เราจะต้องเกี่ยวเข็มนะคะให้เราเอาเชือกที่อยู่บนนิ้วเราเนี่ยค่ะมาอยู่หน้าเข็มนะคะแล้วก็จิ้มลงไปที่งานชิ้นด้านหลังนะคะซึ่งจะเป็นหลักของ EDC ค่ะหลักของ EDC นี้นะคะเราจะใช้ทำ C ทั้งหมด2หลักนะคะเมื่อเราจิ้มเข็มเข้ามาหาตัวแบบนี้แล้วนะคะให้เราเกี่ยวไหมนะคะผ่านออกมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ลอดห่วงไปเลยนะคะในหลักถัดไปนะคะเราจะมาจิ้มหลักที่เป็น EDC ด้านหน้าแบบนี้ค่ะจิ้มแบบนี้นะคะแล้วก็ปลายไหมจะอยู่บนเข็มแบบนี้นะคะเพื่อที่เราจะเก็บปลายไหมไปด้วยค่ะแล้วเราก็เกี่ยวไหมที่อยู่บนนิ้วเรานะคะผ่านหลักเข้ามาค่ะแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มไปเลยค่ะแบบนี้ค่ะหลักถัดไปเราก็จะสลับไปที่งานชิ้นหลังนะคะซึ่งเรายังใช้หลักที่เป็น EDC หลักเดิมอยู่นะคะให้จิ้มเข้ามาหาตัวแบบนี้ค่ะเกี่ยวไหมผ่านหลักออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวผ่านห่วงบนเข็มไปเลยค่ะหลักถัดไปนะคะเราก็จะมาจิ้มที่หลักที่เป็น EDC ของงานชิ้นหน้าแบบนี้นะคะจิ้มลงไปแบบนี้เกี่ยวไหมผ่านหลักมาค่ะแล้วก็เกี่ยวผ่านห่วงบนเข็มไปเลยนะคะหลักถัดไปนะคะจะอยู่ที่ชิ้นหลังค่ะซึ่งเป็นหลักของ X นะคะเราจิ้มแบบนี้ค่ะ1หลักนะคะเกี่ยวไหมผ่าน X มาค่ะแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มมาเลยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นหลักที่อยู่บนชิ้นหน้านะคะเป็นหลักของ X เช่นกันค่ะก็จิ้มแบบนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านหลักไปเลยค่ะต่อไปนะคะเป็นชิ้นหลังนะคะสลับมาที่ชิ้นหลังนะคะเป็นหลักของ EDC นะคะตรงนี้นะคะเอาเข็มจิ้มลงไปแบบนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านหลักมาค่ะแล้วก็ผ่านบนห่วงที่อยู่บนเข็มด้วยนะคะต่อไปชิ้นหน้าค่ะเป็นหลักของ EDC ค่ะเกี่ยวไหมผ่านเข้ามาค่ะแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มต่อไปก็สลับไปที่ชิ้นหลังนะคะยังเป็นหลักของ EDC เช่นเดิมนะคะเป็นหลักที่2ของ EDC นะคะเกี่ยวไหมผ่านหลักนะคะแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มนะคะต่อไปเป็นชิ้นหน้านะคะก็ยังเป็นหลักของ EDC ค่ะเกี่ยวไหมผ่านมานะคะ
แล้วก็ผ่านห่วงไปเลยค่ะต่อไปนะคะชิ้นหลังจะเป็นหลักของ x นะคะตรงนี้ค่ะแบบนี้ค่ะต่อไปเป็นชิ้นหน้านะคะเป็นหลักของ x เช่นกันค่ะต่อไปชิ้นหลังค่ะหลักของ edc ค่ะเกี่ยวหมายผ่านหลักมาแบบนี้นะคะแล้วก็มาที่ชิ้นหน้า edc เหมือนกันค่ะแบบนี้ค่ะต่อไปเป็นชิ้นหลังค่ะ edc ยังต้องใช้อีก1หลักนะคะทำ c ลงไปอีก1หลักค่ะแบบนี้ค่ะมาชิ้นหน้าค่ะก็ยังใช้หลักของ edc นะคะต่อไปเป็นชิ้นหลังนะคะเจอหลักที่เป็น x นะคะแบบนี้ค่ะชิ้นหน้าค่ะเราก็จะได้แนวของตะเข็บเป็นแบบนี้นะคะเป็นลักษณะของ C ถักสลับกันไปกันมาแบบนี้นะคะมันก็จะเกิดเป็นลายโซ่นะคะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะถักตะเข็บแบบนี้นะคะด้วยลาย C สลับกันไปมาค่ะไปจนถึงแนวขอบของกระเป๋าเลยค่ะเราถักตะเข็บนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายของแถวแล้วนะคะในหลักสุดท้ายนี้นะคะให้เราเอาเชือกนะคะที่อยู่บนนิ้วนะคะป้ายไปด้านหลังนะคะป้ายไปด้านหลังเข็มแบบนี้ค่ะแล้วเราเข็มจิ้มลงไปนะคะที่หลักสุดท้ายของชิ้นหน้านะคะแล้วก็หลักสุดท้ายของชิ้นหลังค่ะพร้อมกันเลยนะคะแบบนี้ค่ะเกี่ยวไหมนะคะผ่าน2หลักของทั้ง2ชิ้นมาเลยค่ะจากนั้นนะคะก็เกี่ยวไหมนะคะผ่านหลักที่อยู่บนเข็มไปเลยนะคะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมทำโซ่นะคะเพื่อที่จะล็อกงานนะคะเราก็ได้ตะเข็บเสร็จไปด้านหนึ่งแล้วนะคะลักษณะแบบนี้ค่ะงานที่ได้ของตะเข็บจะเป็นแบบนี้นะคะเราจะได้เป็นแนวตะเข็บที่มีลักษณะแบบปูดขึ้นมาเห็นเป็นรอยมุมชัดเจนนะคะเพราะว่าเราต้องการให้ทางมุมของกระเป๋าค่ะชัดเจนแบบนี้เลยนะคะแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะถักตะเข็บนะคะอีก3ด้านที่เหลือนะคะทีนี้เราจะใช้ชิ้นหลังค่ะมาต่อถักต่อเป็นตะเข็บที่2ตรงนี้เลยนะคะให้เราเอาด้านถูกของชิ้นหลังหงายขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ประกบตะเข็บนะคะกับชิ้นด้านข้างที่เราถักเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะจับงานให้เหมือนกันกับตะเข็บแรกเลยนะคะคือด้านถูกออกด้านนอกนะคะด้านถูกอยู่ด้านนอกค่ะด้านในนะคะจะเป็นด้านผิดของทั้ง2ชิ้นเลยค่ะเราก็จะเริ่มต้นนะคะเย็บตะเข็บเหมือนกันกับที่เราทำไปด้านแรกเลยนะคะแบบนี้ค่ะเราจะทำนะคะตะเข็บอีก3ด้านที่เหลือนะคะจนครบเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูงานของตะเข็บทั้ง4ด้านพร้อมๆกันนะคะเราถักซีที่ตะเข็บด้านข้างตัวกระเป๋าจนครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาถักซีที่ก้นกระเป๋ากันค่ะให้เราพับตัวกระเป๋าขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะเราจะถักซีที่ชิ้นหลังของตัวกระเป๋าก่อนค่ะเราหยิบก้นกระเป๋าขึ้นมาค่ะเอาด้านถูกที่เราจะใช้งานออกด้านนอกนะคะเอาด้านในไว้ข้างในแบบนี้ค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะด้านผิดจะอยู่ข้างใน
ตัวกระเป๋าค่ะเราก่อนอื่นนะคะให้เราเก็บปลายไหมนะคะที่เป็นปลายที่เราขึ้นต้นชิ้นงานด้านข้างเอาไว้นะคะให้เรียบร้อยก่อนลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเราจะใช้หลักแรกนะคะคือหลักที่เป็นหลักแรกของกระเป๋าชิ้นด้านหลังนะคะคือตรงนี้ค่ะในการขึ้นตะเข็บก้นกระเป๋านะคะหยิบก้นกระเป๋าขึ้นมาค่ะจิ้มไปที่หลักแรกของก้นกระเป๋าเช่นกันนะคะแล้วปลายไหมที่เหลือจากที่เราเก็บงานไว้เมื่อสักครู่ค่ะให้เราเอามาอยู่ใต้เข็มนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเก็บงานไปพร้อมกันเลยนะคะหยิบไหมขึ้นมาค่ะเกี่ยวไหมผ่านทั้งสองหลักของงานทั้งสองชิ้นนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาปลายไหมนะคะพันที่หัวเข็มนะคะโดยการพันมาด้านหน้าของเข็มนะคะอ้อมไปด้านหลังแบบนี้ค่ะเพื่อที่เราจะล็อกปลายไหมนะคะแล้วก็ใช้เข็มค่ะเกี่ยวไหมผ่านทั้งสองห่วงที่อยู่บนเข็มเลยค่ะดึงให้แน่นนะคะแล้วก็ปลายไหมที่เก็บงานไว้เมื่อสักครู่นะคะเอาขึ้นมาพร้อมกันลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บงาน2เส้นนี้ไว้พร้อมกันเลยนะคะต่อไปนะคะให้เราถักสลับซีนะคะชิ้นที่เป็นชิ้นตัวกระเป๋านะคะด้านหลังกับชิ้นก้นกระเป๋าตัวนี้ค่ะสลับกันไปอย่างละ1หลักเลยนะคะเราจะเริ่มต้นที่ชิ้นด้านหลังก่อนนะคะเพราะว่าตรงนี้ห่วงที่เราขึ้นมันอยู่มาทางด้านชิ้นตัวงานตัวกระเป๋าเพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มที่ชิ้นด้านหลังของก้นกระเป๋าค่ะไปที่หลักแรกเลยค่ะตรงนี้นะคะเราให้ไหมที่อยู่บนนิ้วเราค่ะอยู่หน้าเข็มแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมเอาเข็มเกี่ยวไหมผ่านหลักมานะคะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็มค่ะถักซีนะคะแล้วเราก็สลับค่ะมาจิ้มที่ชิ้นด้านหน้านะคะหรือชิ้นตัวกระเป๋าเนี่ยค่ะแบบนี้แล้วก็ปลายไหมทั้ง2เส้นนะคะให้เราเอามาวางพาดบนเข็มแบบนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านหลักมานะคะแล้วก็ผ่านมาที่ห่วงบนเข็มด้วยค่ะต่อไปค่ะสลับไปที่ก้นกระเป๋าค่ะเกี่ยวไหมลอดผ่านหลักมาค่ะแล้วก็ผ่านบนเข็มค่ะมาที่ชิ้นด้านหน้านะคะเกี่ยวไหมผ่านหลักแล้วก็ผ่านหลักบนเข็มชิ้นด้านหลังนะคะหลักถัดไปค่ะเกี่ยวไหมผ่านหลักมานะคะแล้วก็ผ่านบนเข็มนะคะมาที่ด้านหน้าค่ะถักสลับกันไปแบบนี้นะคะเป็นการถักซีนะคะแต่ว่าเราจะถักสลับกันไปนะคะแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะซ้ำไปจนจบแถวด้านนี้เลยนะคะเราก็จะได้หลักที่เป็นหลักโซ่สลับกันแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะทำต่อนะคะจนถึงมุมของด้านกระเป๋าด้านนี้นะคะค่ะเราถักซีนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะของแถบชิ้นด้านหลังตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นด้านข้างกันด้านข้างก็จะเป็น
ส่วนของด้านข้างกระเป๋านะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ความกว้างของก้นกระเป๋าตรงนี้ค่ะเราจะถัก C นะคะมาที่หลักแรกก่อนหลักสุดท้ายของชิ้นด้านหลังกระเป๋านะคะจะอยู่ที่ตรงฝั่งของด้านหลังกระเป๋านะคะเพราะฉะนั้นหลักถัดไปจะอยู่ที่ก้นกระเป๋านะคะให้เราเริ่ม C ไปที่ก้นกระเป๋าแล้วเราก็เก็บปลายไหม2 เส้นนะคะไปพร้อมกันเลยนะคะเข็มจิ้มไปที่หลักแรกของก้นกระเป๋านะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะผ่านหลักค่ะแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นหลักแรกของชิ้นด้านข้างนะคะแล้วก็หลักถัดไปนะคะจะเป็นที่ก้นกระเป๋านะคะก็ไปที่หลักที่เป็น X นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะลอดผ่านห่วงบนเข็มค่ะแล้วก็มาที่ข้างกระเป๋านะคะค่ะแล้วก็ไปที่ชิ้นหลังกระเป๋านะคะหลักที่เป็น X นะคะค่ะแล้วในส่วนของข้างกระเป๋านะคะตรงนี้นะคะเราจะใช้ทุกหลักนะคะเลยนะคะทำCทุกหลักนะคะเราก็กลับมาที่ด้านข้างกระเป๋าทีนี้นะคะในส่วนของก้นกระเป๋านะคะเราจะมาเจอหลักที่เป็น EDC นะคะในตรงนี้นะคะหลักที่เป็น EDC นะคะเราจะทำ C สลับกันลงมานะคะในหลัก EDC ให้ได้ทั้งหมด3 C นะคะเราได้1แล้วค่ะมาที่ด้านข้างกระเป๋าแล้วก็ใช้1หลักปกติเลยนะคะแล้วก็ไปที่ EDC หลักที่2ค่ะกลับมาที่ด้านข้างค่ะก็ใช้หลักถัดไปค่ะ EDC มาหลักที่3นะคะกลับมาที่ด้านข้างค่ะก็ใช้หลักถัดไปนะคะค่ะแล้วก็มาที่ก้นกระเป๋านะคะก็จะเป็นหลักของ X นะคะก็ถัก C ขึ้นมาค่ะค่ะมาที่ด้านข้างนะคะก็ใช้หลักถัดไปค่ะค่ะมาที่ก้นกระเป๋านะคะมาเจอ EDC อีกแล้วนะคะเราก็ทำ C ลงไปค่ะมาที่ด้านข้างก็ใช้หลักถัดไปนะคะค่ะมาที่ก้นกระเป๋าค่ะก็จะเป็น C นะคะในหลักที่2ที่หลัก EDC เดิมนะคะแล้วก็มาที่ด้านข้างนะคะก็ใช้หลักถัดไปค่ะกลับไปที่ก้นกระเป๋านะคะใช้ EDC หลักเดิมนะคะจะเป็นการทำ C ในหลักที่3นะคะค่ะกลับมาที่ด้านข้างค่ะใช้หลักถัดไปนะคะค่ะมาที่ก้นกระเป๋าเรามาเจอ X อีกแล้วค่ะก็ถัก C ค่ะจะได้ตะเข็บด้านข้างนะคะของก้นกระเป๋าเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำซ้ำนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายของตะเข็บด้านข้างเลยค่ะเราก็ถัก C นะคะของด้านข้างก้นกระเป๋ามาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าแนว
ของตัวด้านข้างกระเป๋านะคะกับก้นกระเป๋านะคะจะอยู่ในแนวเดียวกันนะคะแนวช่องนะคะจะอยู่ในแนวเดียวกันแบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังที่เราถักเสร็จไปแล้วนะคะก็จะเป็นช่องที่อยู่ในแนวเดียวกันแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะด้านต่อไปที่เราจะถักซีต่อนะคะก็คือจะเป็นด้านหน้ากระเป๋านะคะด้านหน้ากระเป๋าแบบนี้นะคะเราจะถักซีนะคะโดยใช้แพทเทิร์นนะคะเดียวกันกับที่เราถักขอบก้นกระเป๋าที่เป็นชิ้นด้านหลังนะคะตรงนี้นะคะถักเหมือนกันแล้วจากนั้นนะคะเราก็จะมาเจอที่ด้านข้างสุดท้ายนะคะเป็นด้านที่4ที่เราจะถักนะคะเราจะใช้แพทเทิร์นเดียวกันกับด้านข้างที่เราถักเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้นะคะถักเหมือนกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อให้จบนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูก้นกระเป๋าที่ถักตะเข็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราถักประกอบก้นกระเป๋ากับตัวกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแนวตะเข็บที่ได้นะคะก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะขั้นตอนที่5นะคะเราจะทำในส่วนของหูกระเป๋ากันค่ะลักษณะการถักนะคะก็จะเป็นการต่อไหมที่ตัวกระเป๋าเลยนะคะแล้วก็ถักยาวขึ้นไปนะคะแล้วก็มาเย็บติดกับขอบกระเป๋าอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะ2เส้นนะคะในส่วนของกระเป๋าใบใหญ่นะคะหูกระเป๋าจะมีลักษณะเป็นแบบหิ้วก็ได้แล้วก็สายยาวนะคะใช้สำหรับคล้องไหล่นะคะเพราะว่ากระเป๋าใบใหญ่ของเรามันใบใหญ่มากเลยนะคะก็จะคล้องไหล่จะสะดวกกว่านะคะในการหิ้วนะคะความยาวของกระเป๋าใบใหญ่นะคะวัดได้นะคะตรงนี้ยาวประมาณ20นิ้วหรือเพื่อนๆอยากจะได้สั้นกว่านี้ก็ตามต้องการเลยนะคะส่วนแพทเทิร์นนะคะของหูกระเป๋าใบใหญ่นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูหน้าจอตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆก็เอาไปถักต่อกันได้เลยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะเราจะสาธิตหูกระเป๋าใบเล็กนะคะเพราะว่าเราสาธิตใบเล็กมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะกระเป๋าใบเล็กนะคะเราจะได้หูที่มีความยาวนะคะวัดได้ทั้ง2ด้านนะคะประมาณ9นิ้วนะคะเพื่อนๆอยากได้สั้นหรือยาวกว่านี้ก็ได้ตามต้องการเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มคำนวณนะคะจุดในการต่อไหมกันนะคะอยากให้เพื่อนๆสังเกตค่ะตรงมุมนะคะที่เราได้เย็บตะเข็บไว้นะคะตรงนี้ค่ะเราจะนับนะคะหลักทั้งหมดให้ได้12หลักนะคะ2 4 6 8 10 12นะคะได้12หลักแล้วนะคะเรามาร์กไว้นะคะเป็นจุดเริ่มในการที่เราจะขึ้นหลักแรกของตัวหูกระเป๋านะคะแล้วนับต่อมานะคะอีก6หลักค่ะ2 4 6นะคะเพื่อที่จะเป็นความกว้างของสายกระเป๋าเรานะคะจากนั้นนะคะนับออกมาอีกนะคะ34หลักค่ะเพื่อที่เราจะเย็บติดกับสายกระเป๋าอีกด้านหนึ่งนะคะติดกับตัวกระเป๋านะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเหลือ12หลักนะคะ2 4 6 8 10 12ค่ะเราจะเหลือเท่ากันเลยนะคะตรงนี้นะคะเราจะวัดแบบนี้ทั้ง2ด้านเลยนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เข็มกัดนะคะมาวัดกันที่กระเป๋าที่เรายังทำไม่เสร็จนะคะตรงนี้ลองนับกันเลยค่ะ12หลัก2 4 6 8 10 12เราเอามามาร์กหลักที่12นะคะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าหลักที่12นะคะก็จะแบบ
ตรงกันกับแนวของตัวอักษรนะคะที่เราได้ถักไว้นะคะนับต่อค่ะ2 4 6ค่ะจะเป็นแนวความกว้างนะคะของสายกัดไว้นะคะแล้วก็นับต่อ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34ค่ะแล้วก็นับต่อไปอีก6นะคะ2 4 6จะเป็นแนวความกว้างนะคะของหูอีกด้านหนึ่งที่เราจะมาเย็บติดกันกับตัวกระเป๋านะคะนับหลักที่เหลือค่ะ2 4 6 8 10 12จะได้12หลักเท่ากันทั้ง2ด้านเลยนะคะตรงนี้พอเรามาร์กแบบนี้ได้แล้วนะคะเราทำทั้ง2ข้างนะคะแล้วเราก็จะมาเริ่มลงมือถักสายกระเป๋ากันเลยค่ะในแถวที่1นะคะเราจะใช้หลักถัดไปคือหลักที่13นะคะในการเริ่มต้นหลักแรกนะคะให้เราเกี่ยวไหมผ่านหลักมานะคะแบบนี้ค่ะแล้วให้เราเอาปลายไหมนะคะอ้อมมาหน้าเข็มนะคะวนผ่านหน้าเข็มอ้อมมาแบบนี้นะคะเราจะได้2ห่วงบนเข็มค่ะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาปลายไหมมาหน้าเข็มแล้วก็วนกลับมาแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการล็อกไหมนะคะแล้วเราก็เกี่ยวไหมลอด2ห่วงบนเข็มเลยค่ะหลักของเราก็ล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ในหลักแรกที่เราจะเริ่มต้นทำนะคะคือเราจะถัก x ลงไปทุกหลักเลยค่ะจะได้ทั้งหมด 6x นะคะโดย x แรกให้เริ่มหลักเดิมนะคะที่เราได้ขึ้นงานเอาไว้ค่ะค่ะ1แล้วค่ะ2 3 4 5หลักที่6จะอยู่ในหลักเดียวกันกับที่เราใช้เข็มกัดไว้นะคะ6ค่ะเอาเข็มกัดออกได้เลยค่ะจากนั้นนะคะในแถวที่2นะคะให้เราขึ้นโซ่1พลิกงานนะคะเราทำ6x นะคะลงไปค่ะ1 2 3 4 5 6แถวที่3ก็พลิกงานค่ะ6x โซ่1แถวที่4พลิกงานค่ะโซ่1แถวที่5ก็พลิกงานนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะไปจ
จนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะหรือถักให้ได้ความยาวทั้งหมด9 นิ้วนะคะหรือถักไปจนครบ70 แถวนะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนครบ70 แถวที่เราต้องการเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อสายกระเป๋าที่ฝั่งด้านซ้ายด้วยกันนะคะเราถักหูกระเป๋านะคะมาได้ทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะความยาว9 นิ้วนะคะหรือ70 แถวนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาถักเย็บติดหูอีกข้างหนึ่งกันค่ะให้เพื่อนๆจับหูให้ตรงมาแบบนี้นะคะแล้วก็เอามาวางที่หลักที่เราได้นับเอาไว้แล้วนะคะเพื่อนๆจะใช้เข็มสำหรับเย็บก็ได้นะคะหรือใช้เข็มโครเชต์ก็ได้นะคะในการเย็บติดกับปลายหูตรงนี้นะคะเพื่อนๆตัดไหมนะคะแล้วก็เหลือปลายไหมให้ยาวเพื่อที่เราจะใช้ในการเชื่อมต่อนะคะสายกระเป๋ากับหูกระเป๋าค่ะในหูด้านหน้าตรงนี้นะคะปลายของไหมพรมที่เหลือนะคะจะอยู่ตรงมุมด้านซ้ายนะคะเราก็จะเริ่มที่จะเย็บตรงมุมด้านซ้ายมาก่อนนะคะเราใช้หลักตรงนี้หลักที่เราได้ทำการล็อกเอาไว้นะคะหลักที่เราใช้เข็มกัดสีม่วงกัดเอาไว้เนี่ยค่ะเอาเข็มกัดออกได้เลยแล้วก็เกี่ยวไหมนะคะผ่านหลักมาค่ะแล้วก็เอาเข็มไปจิ้มที่หลักสุดท้ายของสายกระเป๋านะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านหลักไปค่ะดึงให้แน่นเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเรามาที่ตัวขอบกระเป๋านะคะหลักเดิมค่ะดึงปลายไหมเกี่ยวไหมผ่านหลักเดิมมาเลยนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปที่สายกระเป๋านะคะที่หลักเดิมนะคะหลักนี้หลักแรกนะคะเกี่ยวไหมลงไปค่ะดึงให้แน่นค่ะต่อไปนะคะเราจะมาที่หลักถัดไปนะคะของขอบกระเป๋านะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแล้วตรงส่วนของหูกระเป๋านะคะก็จะเป็นหลักถัดไปเหมือนกันค่ะหลักนี้นะคะเอาเข็มจิ้มขึ้นแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปดึงให้แน่นแล้วก็มาที่ขอบกระเป๋าหลักเดิมนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะไปที่หูกระเป๋านะคะหลักที่2นะคะแทงเข็มขึ้นมานะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปที่หลักเดิมนะคะเราจะร้อยไหมนะคะซ้ำๆกันนะคะลงไปหลักละ2 รอบนะคะต่อไปนะคะก็จะมาที่ตัวกระเป๋าค่ะ
ที่ขอบกระเป๋านะคะแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะมาที่สายกระเป๋านะคะหลักถัดไปค่ะเกี่ยวไหมลงไปนะคะค่ะกลับมาที่หลักเดิมนะคะของขอบกระเป๋านะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแล้วก็หลักเดิมนะคะของหูกระเป๋าค่ะแทงเข็มขึ้นนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปค่ะต่อไปเป็นหลักที่4นะคะให้มาที่ขอบกระเป๋านะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาไปที่สายนะคะของหลักที่4นะคะแทงเข็มขึ้นนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปค่ะแล้วก็มาที่ขอบกระเป๋าหลักเดิมนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะสายกระเป๋าหลักเดิมนะคะเกี่ยวไหมลงไปค่ะมาที่ขอบกระเป๋านะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะมาที่หูกระเป๋านะคะหลักถัดไปนะคะเกี่ยวไหมลงไปค่ะมาที่ขอบกระเป๋าเราจะทำแบบนี้นะคะซ้ำไปจนหมดหลักเลยนะคะก็คือ6หลักของตัวสายกระเป๋าแล้วก็ตัวปากกระเป๋านะคะนี่เราได้หลักที่5ค่ะต่อไปนะคะหลักที่6สุดท้ายแล้วนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะเราจิ้มจากขอบกระเป๋านะคะแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ไปที่หลักสุดท้ายของสายกระเป๋านะคะแทงเข็มขึ้นนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปค่ะค่ะมาที่หลักเดิมนะคะของขอบกระเป๋าซึ่งเป็นหลักสุดท้ายนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ตรงสายกระเป๋าหลักสุดท้ายเช่นกันนะคะเกี่ยวไหมลงไปค่ะเข็มกัดเอาออกได้เลยค่ะตรงนี้นะคะเราได้แล้วนะคะรอยเย็บนะคะก็จะเนียนนะคะเหมือนกันกับที่เราขึ้นต้นเลยค่ะค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บปลายไหมนะคะตรงนี้นะคะไว้ที่ด้านหลังของหูกระเป๋าค่ะให้เราใช้เข็มสอยก็ได้นะคะ100 เข็มนะคะแล้วก็แทงเก็บด้านหลังนะคะแทงไปแล้วก็แทงกลับนะคะสัก2 รอบนะคะแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะหรือถ้าเพื่อนๆถนัดใช้เข็มโครเชต์ในการเกี่ยวได้ให้ผ่านไปทีละหลักทีละหลักก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะเก็บหูกระเป๋าแบบนี้นะคะอีกด้านหนึ่งที่เหลือทำเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ปลายเชือกนะคะที่เราได้ทำการเชื่อมต่อตะเข็บไว้นะคะทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บไปพร้อมกันด้วยเลยนะคะเราเย็บสายกระเป๋านะคะแล้วก็เก็บปลายไหมที่อยู่ด้านรอบจุดเชื่อมต่อของกระเป๋ามาครบหมดแล้วนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะถักนะคะในส่วนของขอบปากกระเป๋าสักเล็กน้อยนะคะเพื่อกระเป๋าของเรานะคะจะได้ไม่ยืดนะคะมากลักษณะงานที่ได้ออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะเราจะถักซีนะคะรอบปากกระเป๋าเลยนะคะทำให้ปากกระเป๋าของเรานะคะมีความหนาขึ้นมาเพิ่มเล็กน้อยค่ะแล้วก็ค
ความยืดของปากกระเป๋าก็จะไม่ยืดออกไปมากด้วยนะคะ เราจะเริ่มต้นนะคะต่อไหมนะคะที่ตรงส่วนไหนของกระเป๋าก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราเอาด้านข้างก็แล้วกันนะคะเรามาที่ด้านข้างนะคะให้เราเอาเข็มจิ้มไปตรงส่วนไหนของด้านข้างก็ได้ค่ะเพื่อที่เราจะขึ้นไหมนะคะหยิบปลายไหมขึ้นมาค่ะเกี่ยวไหมนะคะผ่านห่วงขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ในหลักถัดไปนะคะเราจะถัก C โดยรอบเลยของขอบกระเป๋านะคะถัก C หรือลอหอค่ะเกี่ยวไหมผ่านหลักขึ้นมาค่ะแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะค่ะแล้วก็หลักถัดไปค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มนะคะถักแบบนี้นะคะจนรอบเลยค่ะเราจะถักไปเรื่อยๆเลยนะคะถักสีไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมาดูตรงจุดที่เป็นรอยต่อของตัวกระเป๋ากันนะคะมาถึงแล้วนะคะตรงรอยต่อนะคะเราก็ถักซีไปทุกหลักเลยค่ะแล้วมาถึงรอยต่อนะคะเราก็เพื่อนๆเห็นรอยต่อนะคะจะมีระยะห่างของหลักถัดไปนะคะกว้างอยู่พอสมควรนะคะเราก็ข้ามไปเลยค่ะแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ถักต่อไปอีกเดี๋ยวเราจะถักมาจะถึงตรงสายกระเป๋าแล้วนะคะเรามาถึงตรงสายกระเป๋าแล้วเราก็จะถัก C นะคะไปปกติเลยค่ะแต่ทีนี้นะคะเส้นไหมมันก็จะแบบจะติดอยู่ตรงที่สายกระเป๋านิดนึงค่ะเราก็ถักอ้อมเส้นสายของกระเป๋าเลยค่ะแล้วก็มาถัก C ทุกหลักมันก็จะติดสายกระเป๋าไปนิดนึงนะคะมันจะไม่สะดวกนะคะในการจับงานค่ะถักแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มาถึงตรงจุดที่อยู่ระหว่างสายกระเป๋าทั้งสองข้างแล้วก็ถักซีตามปกติได้เลยค่ะลายออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นลายโซ่เพิ่มขึ้นมานะคะซ้อนขึ้นมาจากปากกระเป๋านะคะอีกชั้นหนึ่งปากกระเป๋าเราก็จะมีความหนาขึ้นมานะคะแบบนี้เดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะวนรอบเลยค่ะจนมาถึงจุดที่เราเริ่มต้นในการถักขอบเอาไว้นะคะแล้วเราก็จะเก็บปลายไหมตรงนี้พร้อมกันนะคะเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเราจะมาชนกับจุดเริ่มต้นที่เราขึ้นCเอาไว้นะคะก็คือหลักนี้นะคะที่เป็นหลักเริ่มต้นนะคะเราเหลืออยู่1หลักค่ะที่เราสามารถทำCได้นะคะแต่เราจะไม่ทำนะคะเราจะปล่อยหลักนี้ทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็เราจะตัดไหมเลยค่ะเราดึงไหมให้ยาวพอสมควรนิดนึงนะคะไม่ต้องยาวมากนะคะตัดไหมแล้วก็ไปลนสักนิดนึงนะคะกันปลายไหมจะลุยออกมานะคะค่ะจากนั้นนะคะเราจะมาเชื่อมต่อหลักสุดท้ายนะคะกับหลักแรกเข้าด้วยกันค่ะให้เพื่อนๆนะคะเอาเข็มนะคะจิ้มไปที่หลักแรกให้จิ้มเข้าแบบนี้นะคะทั้ง2เส้นแบบนี้ค่ะทิ่มเข้ามาหาตัวแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมค่ะปลายไหมค่ะผ่าน2ห่วงนี้ไปเลยนะคะดึงให้มันมีระยะห่างของโซ่เท่ากันกับหลัก C อื่นๆนะคะสักเล็กน้อยนะคะแล้วจากนั้นนะคะให้เราแทงเข็มขึ้นมานะคะที่หลักสุดท้ายเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะคะเป็นหลักสุดท้ายที่เราทำ C เอาไว้นะคะให้แทงเข็มขึ้นมานะคะแต่ว่าให้เพื่อนๆเอาเข็มนะคะแทงหลักขึ้นมาหลักที่เป็นหลักด้านในนะคะของขอบค่ะแล้วก็หลัก C ขึ้นมา1เส้นนะคะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นนะคะจากนั้นเราใช้ปลายเชือกนะคะที่เราตัดเอาไว้เมื่อสักครู่ค่ะเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง2ห่วงนะคะที่เราแทงเข็มขึ้นมาจะได้งานลักษณะเป็นแบบนี้นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราดึงเชือกนะคะให้มีความยาวนะคะของตัว C ค่ะหลัก C ค่ะให้เท่ากันกับหลักอื่นๆที่เราได้ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งเส้นที่เป็นปลายไหมที่เป็นปลายไหมที่เราขึ้นงานไว้แล้วก็เส้นนี้จะเป็นปลายไหมที่เราจบงานนะคะเราสามารถดึงได้นะคะให้มีความห่างเท่ากันนะคะกับสีที่เราได้ถักไว้นะคะจากนั้นนะคะเราเข้ามาที่ด้านหลังของงานค่ะเราจะล็อกเกี่ยวไหมนะคะเพื่อที่เราจะล็อกปลายเชือกที่เราตัดไว้ทั้ง2ด้านนะคะค่อยๆเอาเข็มจิ้มลงไปค่ะอันนี้เราก็ได้ล็อก1เส้นแล้วนะคะแล้วก็มาอีกเส้นหนึ่งค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะค่อยๆนะคะเก็บงานนะคะปลายที่เหลือมาทางด้านนี้เส้นขวามือก็เก็บไปทางขวามือเส้นซ้ายมือก็เก็บไปทางซ้ายมือนะคะเราจะใช้เข็มสำหรับเก็บงานก็ได้นะคะหรือใช้โครเชต์ก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยค่ะ
เมื่อเราเก็บงานเสร็จแล้วนะคะกระเป๋าของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะถ้าเพื่อนๆมีโลโก้นะคะร้านของตัวเองนะคะหรือโลโก้ช่องนะคะหรือโลโก้ผลิตภัณฑ์ค่ะเพื่อนๆก็สามารถนะคะที่จะนำมาเย็บติดกับตัวกระเป๋าได้เลยนะคะเหมือนกันกับใบนี้ค่ะอันนี้เราก็ใช้ได้นะคะค่อยๆเย็บเนาลงไปค่ะก็จะได้โลโก้ร้านของเราที่ตัวชิ้นงานแล้วนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะตรงนี้นะคะงานของเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่านะคะเพื่อนๆที่ได้เข้ามาชมคลิปของทางช่องนะคะตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปเลยนะคะจะได้มีแรงบันดาลใจหรือมีความคิดสร้างสรรค์นะคะในการผลิตผลงานของเพื่อนๆเอาไว้ใช้เองนะคะหรือนำเป็นของขวัญที่ระลึกของฝากหรืออาจจะเป็นช่องทางรายได้ของเพื่อนๆอีกช่องทางหนึ่งก็ได้นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับแรงกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะคะทางช่องขอ1กำลังใจนะคะเป็นการกด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจนะคะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะในการผลิตผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะจะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ฝากกำลังใจไว้ให้กับทางช่องนะคะทุก Subscribe นะคะแล้วก็ทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะทุกคอมเมนต์สร้างสรรค์นะคะที่ส่งมาให้ทางช่องได้อ่านกันนะคะท้ายคลิปนี้นะคะจากลากันด้วยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย